แล้วก็แปรงฟันพรุ่งนี้ก่อนนะคะอรุณสวัสดิ์นะคะทุกคนก็มากันแบบในสไตล์ชิลๆเรียวๆนะคะวันนี้นะคะวอมอยากจะมาทำ one day with me นะคะแบบสไตล์ work from home นะคะในสไตล์ของอาจารย์นั่นเองนะช่วงนี้นะคะในการ work from home สไตล์แบบอาจารย์นะคะคือช่วงเช้าเนี่ยวอมก็จะมีสอน lab นะคะแต่ว่าเป็น lab แบบออนไลน์นะวอมเนี่ยพยายามทำการสอนเนี่ยเป็นสไตล์ interactive experiment นะคะคือวอมทำเป็น powerpoint แบบ animation ที่นิสิตสามารถเหมือนคล้ายๆเข้าไปเล่นเกมเลยอะตอนนี้นะคะก็ใกล้จะ9 โมงแล้วนะคะเดี๋ยววอมจะต้องเตรียมสไลด์นู่นนี่นั่นนะคะก่อนที่จะเริ่มสอนนะวอมนะคะจะสอนผ่าน Zoom นะคะวอมเนี่ยได้ schedule meeting ไว้แล้วเรียบร้อยวอม work from home ใช่ไหมวอมก็จะไม่แต่งหน้านะก็จะแบบเรียวๆอย่างนี้เลยนะตอนนี้เนี่ยวอมกำลังจะสั่งข้าวเที่ยงนะคะข้าวเที่ยงเนี่ยวอมชอบสั่งบนไลน์แมนนะร้านนี้นะคะร้านชื่อว่าข้าวกล่องสลัดโรบายกินด้านะคะหน้าโรงพยาบาลธนบุรีนะคะวอมนะคะเป็นคนกินเผ็ดไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะแล้วคือวอมชอบร้านนี้เพราะว่ามันมีให้เลือกระดับความเผ็ดนะคะเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากอะไรเงี้ยส่วนใหญ่นะคะเวลาวอมสั่งเนี่ยวอมก็จะสั่งเผื่อพี่ชายของวอมนะคะแล้วก็สั่งเผื่อคริสด้วยนะคะนี่นะคะที่สั่งมาสำหรับจากร้านนี้นะถ้าใครอยากสั่งนะคะนี่นะคั่วคิทเช่นไลน์ ID แล้วก็ Facebook นะราคาของเขาเนี่ยประมาณ 50-60 บาทนะคะต่อกล่องแล้วคือเขาให้ปริมาณเยอะมากหวังว่าคุ้มค่าราคาแล้วก็อร่อยด้วยนะเราจะกินอันนี้นะคะเป็นข้าวผัดน้ำจิ้มแจ่วกับหมูทอดนะคะเขาบอกว่าอันนี้เด็ดสุดที่ร้านนะตอนนี้นะคะวอมกำลังเตรียมเลคเชอร์โน้ตอยู่นะแต่ว่าวอมมีความรู้สึกว่าวอมเนี่ยนั่งนานเกินไปหน่อยวอมก็เลยแบบลุกขึ้นมานิดนึงนะคะมารีแลกซ์ส่วนใหญ่นะคะเวลาว่างของอาจารย์ก็จะอย่างนี้แหละก็คือมานั่งเตรียมสอนแล้วก็ทำงานวิจัยนะคะแต่คือวันนี้เนี่ยวอมไม่ได้แพลนที่จะทำงานวิจัยนะเดี๋ยวจะทำพรุ่งนี้แทนนะคะแล้วประเด็นหนึ่งก็คือวอมง่วงด้วยนะเดี๋ยววอมจะต้องไปซื้อกาแฟนะคะร้านที่วอมจะไปนะคะคือจริงๆมันแค่เดินจากบ้านวอมแค่1 นาทีหรือ2 นาทีก็ถึงแล้วอ่ะเดี๋ยววอนจะพาทุกคนไปร้านกาแฟคาริโกะคอฟนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาทำสไลด์ต่อนะยังเหลือเยอะเลยทุกคนสวัสดีหน่อยค่ะนี่น้องเจนนะคะนี่ก็น้องเฟิร์สนะคะสวัสดี subscriber ทุกคน CEO นะคะตัวจริงของร้านคือสีน้ำสวัสดีครับสองคนนั้นเป็นลูกจ้างนะคะนี่อันนี้นะคะก็คือลาเต้ของร้านสวยมากอะไรคือเมนูแนะนำเป็นคาริโคหรือไม่ก็เดอร์ตี้เลยครับเดอร์ตี้คืออะไรเอ่ยเดอร์ตี้ต้องให้ทางนู้นแนะนำเลยครับเมนูแนะนำคืออะไรคะสำหรับร้านนี้แนะนำหรอก็จะมีพวกแมว3 สีใช่คาริโกก็จะเป็นลาเต้ด้านล่างแล้วก็เป็นไอศกรีมฮันเกนดาทั้งแท่งเลยค่ะแล้วก็เดอร์ตี้แคทขายดีมากๆก็จะเป็นเดอร์ตี้เนี่ยแหละแต่ว่ามีความโรยเกล็ดช็อกโกแลตด้านบนเคยกินแล้วชอบมากแมวเชียร์นี่นะคะมีคนมาจอยเราเจ๋งมองกล้องเขาเนี่ยจะชอบกิน Temptation นะคะมันเจ๋งไหมชอบมากวนตอนเวลาวันทำงานนะหนูก็เจ๋งนะคะจะชอบมานั่งแล้วก็ดูงานวอร์มนะว่าวอร์มทำงานไปถึงไหนมาอยู่เป็นเพื่อนนะคะ
ทำงานจนหน้ามึนไปหมดแล้ว ใช่ใช่ นี่คือพี่เวิร์ก เนี่ย นี่ น้องสาว รัก รัก วันนี้นะคะ เย็นนี้นะคะ เรากินกินอะไรกันนะ พิซซ่า พิซซ่าแบบไหน พิซซ่า นิวยอร์กพิซซ่า ใช่ งั้นอย่างนั้นพี่เวิร์กนำเสนอหน่อยนำเสนอ นิวยอร์กพิซซ่านี่ก็คือ ข้าวเย็น ฮาวายเอียนพิซซ่าบอก นี่ ใช่ นี่นะคะ มีหน้าตาอย่างนี้ นั่นเลย กินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะเพราะว่าเราหิวกันมากนะ ใช่ครับ ไม่ได้อัดวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ นั่นเลยเพราะว่า อ่ะ มันหิว แบบ กุ้งหอยปูปลา ใช่ อาหารทะเล ใช่ แล้วนิวยอร์กพิซซ่าเนี่ย อันนี้ใหญ่กี่นิ้วอะ โอ้โหเดี๋ยวลองเทียบหน้าให้ครับอันนี้แค่ชิ้นเดียวนะ ได้ทีเดียวแล้วครับ หน้าเท่าพี่เวิร์กเลย ได้ของลองหน้าคุณหน่อยครับผมขอคุณยังไม่เท่าหน้าพิซซ่า ในเวลาวันเครียดๆเนาะทำงานทั้งวัน ได้ ใช่ แล้วต้องกินแบบอย่างราชันนะ ราชันใช่ไหม ได้ ทุกมื้ออ่ะ ทุกมือเลย เนี่ยก็ดูจากขนาดได้ ได้ ตอนนี้นะคะก็ประมาณ4:30ส่วนใหญ่เนี่ยหลังจาก4 ทุ่มนะคะวอมก็เลิกทำงานแล้วแหละแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวเตรียมตัวนอนนะคะ ช่วงนี้นะคะก่อนนอนเนี่ยวอมก็จะชอบดื่มอัมมารีไฮไฟเบอร์นะคะคือวันนี้เนี่ยที่ดื่มเพราะว่าไม่ค่อยได้กินผักเท่าไหร่อ่ะแล้วคือวอมเนี่ยอยากจะให้การย่อยระบบการย่อยของวอมเนี่ยดีขึ้นนะคะวอมก็เลยกินอยู่เรื่อยๆนะนี่นะคะก็มีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะของพี่แอมมี่กิตยานะคะถ้าใครอยากจะไปลองเนี่ยเดี๋ยววอมจะลิงก์ไว้ใน description box ด้านล่างนะวอมเนี่ยก็จะตั้งกฎกับตัวเองว่าพอตอนเวลาเข้ามาในห้องเนี่ยวอมจะเปิด do not disturb แหละเพราะว่ามันเป็นเวลาส่วนตัววอมนะคะวอมก็อยากจะแบบพักผ่อนบ้างแล้วก็แบบไม่ทำงานที่อะไรที่อยู่บนหน้าจออีกแล้วอะแล้วก็โทรศัพท์มือถือด้วยนะคะวอมก็จะไม่ค่อยเล่นมากเท่าไหร่แล้วนะช่วงนี้ส่วนใหญ่นะคะวอมก็จะเอาเวลานี้นะคะไปอ่านหนังสือ self development อะไรพวกนี้แทนนะคะตอนนี้เนี่ยวอมกำลังอ่าน The Art of Thinking Clearly นะคะนี่นะคะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้สิ่งที่วอมชอบเกี่ยวกับเล่มนี้นะคะคือแต่ละบทเนี่ยมันจะไม่ยาวจนเกินไปนะคะคือเราสามารถอ่านจบได้ภายในนิดเดียวบล็อกนี้ค่ะก็คือเป็นบล็อกเรียวๆนะคะในการโชว์ให้ดูว่า1 วันของการเป็นอาจารย์ work from home เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะจริงๆส่วนใหญ่อะเวลาส่วนใหญ่เลยนะคะตอนที่เริ่มเป็นอาจารย์ใหม่ๆเนี่ยก็จะเริ่มจากการเตรียมการสอนนะคะการเตรียมการเรียนการสอนเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะทุกคนคือวอมเนี่ยต้องใช้สมาธิแล้วก็ต้องดูอย่างละเอียดแล้วก็เข้าใจก่อนที่เราจะไปสอนใครได้อะไรเงี้ยวอมไม่คิดเลยว่าการเตรียมการสอนเนี่ยมันยากกว่าการสอนจริงๆอีกอะถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้วอมด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากดูวิดีโอจากวอมอีกเนี่ยติดตามชีวิตของวอมนะคะก็สามารถ subscribe ได้ด้านล่างเลยนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย